อากอนโกนหุบเปลมัวเกลนวานิงนงนิมัวฟุจังหวัดกาญจนบุรีดินแดนแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมทางเชื้อชาติที่เปรียบเสมือนดอกไม้หลากสีสันชักชวนนักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศมาชื่นชมโดยเฉพาะสะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญที่เป็นที่กล่าวขานในด้านความเลื่อมใสศรัทธาความสามัคคีของพี่น้องต่างเชื้อชาติไทยมอญบนผืนแผ่นดินใหญ่กับกลุ่มคนเล็กๆที่ยังดำรงวัฒนธรรมของตนไว้อย่างเหนียวแน่นได้นี้ทำให้เรานำมาขยายความเป็นบทภาพยนตร์เสียงสามัคคีโดยแนวคิดว่าแม้มอญจะสิ้นแผ่นดินแต่ไม่สิ้นชาติเราได้ค้นคว้าข้อมูลโดยการลงพื้นที่จริงในชุมชนมอญสังขละบุรีทับซุงไปจนถึงชุมชนวัดม่วงเพื่อให้เนื้อหาที่ถ่ายทอดนั้นใกล้เคียงกับความเป็นจริงและสมบูรณ์ที่สุดโยนี่หลานมาหาเอาเข้ามาเลยแต่ละมัวเอาความสามารถเหมือนกันนะเรามองเราไม่สามารถบอลไปละดูเดี๋ยวหุบป๊อกก็เดี๋ยวหุบป๊อกก็ให้โกรู้สิ่งที่พบไม่ใช่เพียงประเพณีวัฒนธรรมที่ดำรงรักษาไว้หากสิ่งที่สำคัญกว่าคือความจงรักภักดีต่อชาติและองค์พระมหากษัตริย์ที่ไม่ได้น้อยไปกว่าคนไทยเลยคณะผู้จัดทำได้ถ่ายทอดเสียงสามัคคีในลักษณะภาพยนตร์สารคดีเชิงวัฒนธรรมโดยให้ผู้ชมโดยใช้เวลาน้อยแต่ได้เนื้อหามากที่สุดให้แง่คิดหลายแง่หลายมุมโดยเปรียบเทียบความไพเราะของดนตรีเป็นความสามัคคีเครื่องดนตรีที่แตกต่างคือเชื้อชาติเมื่อต่างคนรู้เนื้อเพลงทำหน้าที่ให้ดีให้เกียรติต่อกันแล้วก็จะเกิดสังคมที่ดีเมื่อเกิดสังคมดีก็เกิดการพัฒนาให้เป็นสังคมที่มีความสุขและยั่งยืนได้